ไปเดินไปถ่ายรูปกับป้ายนั้นก็คือป้ายผู้เรือวันนี้อากาศแจ่มใสครับมีทะเลหมอกอยู่ฝั่งนี้จางๆนะจ๊ะแล้วท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งฮะสีฟ้าท้องฟ้าสีฟ้ามีหน้าเรียกว่าท้องฟ้านี่คือป้ายที่เราจะมาถ่ายกัน